ของผู้เป็นแม่รักลูกคนเล็กมากกว่าจึงเมาหมายคนโตคือชั่วโมงขอเสียงปรบมือดังๆก่อนรับน้องเบลอเนกมากเป็นนั้นลูกที่รักในบทบาทของชั่วโมงลูกชายที่แม่ไม่รักเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรในท้องเรื่องมันสาสีทองขอกราบขอบคุณทุกผู้ชมที่รักที่ให้ความรักความศรัทธาและทีมงานการแสดงของนางเอกเรืองรองพรนารายณ์แม่ของ3 บอดแต่วันนี้มาเพียง2 บอดเท่านั้นแต่ความบันเทิงใจก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนลงไปเพราะกระบวนการการแสดงของน้องเบลอเนกลาภบอดที่2ปีสองนะโมตัสสะท่องสวดบทพระชาวพุทธวงท่องยำเช้าคำไม่หยุดเดินตามหลักสูตรพระสงฆ์มุ่งมั่นถือศีลที่บริสุทธิ์ตามรอยพระพุทธพระองค์ชีวิตของเจ้าวงเกิดมามีแม่แต่ว่าขาดพ่อแม่เคยบอกเอาไว้ว่าพ่อเนี่ยตายตั้งแต่วงเนี่ยยังเล็กๆอยู่มีน้องชายเข้าคนหนึ่งชื่อว่าเจ้าเวียนตื่นเช้ามาก็แทบจะเอาเหล้าล้างหน้าน้องเนี่ยกินแต่เหล้าเราก็เป็นห่วงสุขภาพน้องตักเตือนเท่าไหร่ก็ไม่เคยฟังแต่ว่าตัวของวงเองเนี่ยตั้งใจเอาไว้ว่าตอนนี้อายุเนี่ยยกใครที่จะบวชแล้วจะต้องบวชเรียนเพื่อที่ส่วนกุศลให้กับผู้เป็นพ่อแล้วก็หวังให้แม่เนี่ยเกาะชายพระเหลืองตอนนี้แม่ยังมีชีวิตอยู่เราก็อยากจะบวชให้กับแม่ทุกวันนี้ก็มันสวดท่องขันนาคอยู่ยังไม่เคยได้เลยขันนาคไม่ได้ไม่ว่าตอนนี้รางวัลยังไม่ได้กับใครก็เลยไม่เป็นไรแฟนคลับเบลบ้ากำลังทำใจกันอยู่ไม่ค่อยอยากจะลุกสวดทุกวันเลยสวดทุกวันท่องทุกวันตอนนี้ตัวดีนะมันยังไม่อยู่ไม่ไปเมาที่ไหนเรามีเวลาเราก็ท่องสวดไปจำไม่ขึ้นจะเวลานอนเนี่ยก็วางไว้ทับไว้ใต้หมอนเขาโบราณเขาบอกกันว่าจะได้ว่าจำแม่นแหมนมันขึ้นว่าอะไรนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3 จบอุกาสะวันทามิพันเตสัพพังอัปปลานังขมะกะมีพันเตเราก็ท่องไปเรื่อยๆแล้วหลวงพ่อเขาก็จะรับว่างัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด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 หลวงพ่อก็จะรับแล้วก็จะถามว่ามนุโสสิอามะพันเตงัดทางงัดสิเราก็งัดงัดพันเตหลังจากนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาโยมใส่บาตรเนี่ยเราก็ต้องให้พรเขาขาดกันไม่ได้ อภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโรโอ้น้ำมันบักแตงโมโอ้น้ำมันบักแตงโมโอ้มันเป็นบักข้าวน้ำหอมจะท่องอะไรต่อวันนี้จำไม่ได้เคย
พูดหลายทีนี่แหละรู้แล้วล่ะไม่มีใครรู้ ไม่ต้องร้องแล้วพี่ร้องไปเรียบร้อยพี่เก็บมาหมดแล้วน้องมาแล้วตัวดีมาอีกแล้ว ไงแหวนอยู่หรือเปล่า เอ้ย นะ เวียน อ้าว โอ้โหเอาอีกแล้วเมามาอีกแล้วแทบจะเอาเหล้าล้างหน้าเลยตื่นเช้ามาเนี่ยกินข้าวกินปลาหรือยังน้องไปขึ้นบ้านก่อนพี่ไม่ห่วง ไม่ต้องห่วงกูเดินได้ไม่ต้อง ไม่เดี๋ยวถ้าเมามาอันนี้ของใครเนี่ยของใครครับนี่ โอ้โห อะไร ร้องเล่นเอาเดี๋ยวผมเอาแล้ว รู้ไหมเนี่ยใครเนี่ย ใครนะ ผัวกูนี่แหละ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับใครที่ให้เรามาขอบคุณมากขอให้สุขีทุกครั้งสุขารังสุขาลู อะไรสุขารู ไม่ เนี่ย เข้าหาไม่เข้าหลามสุขาลู แต่สงสัยคนนี้จะสุกนอกรูกูว่าเนี่ยนะขึ้นบ้านก่อนที่เป็นห่วงเดี๋ยวเมาไม้ขึ้นมาเนี่ยแข้งล้าขาหักล้มขึ้นมาทำไงเราเวียนไม่ค่อยเดินเนาะ ไอ้วงมึงพักกูไว้ เวียนข้าวของพี่จัดไว้ทำไมทำแบบนั้นเราเวียนอย่านะเวียนแม่มันหนังสือสวดมนต์พี่เวียนเวียน นี่ หัว ใช่ เราะ ไหมนะโมโตเตทำให้ผีบ้านผีเรือนไม่ต้องหลับต้องนอน ไม่เวียนมันไม่เกี่ยวกัน วันนี้แหละกูจะหลับจะนอนให้เต็มที่มึงคอยดูนะเวียน มีอะไรบ้างไอเวียนมันเวียนของวัดนวโอวาทปิววนงงคนไม่ไหวใช้วอนมาดับความร้อนรุ่มลงให้วัง มึงอย่าวังไปอยู่ดีกว่าสามนก ไม่ทำแบบนี้ เดี๋ยวกูจะลืมมึงลงนรกทำไมสู้หัวตายโอ้ สมองหนาปัญญาหนักคงสองลำบากไม่เบาคงหนาพอๆกับกะลามะพร้าวไอ้พวกหลังเขาริมโขง ให้กูไม่ใช่ปักใจเวียงกันกูก็ชายชะกำชะกาด กูทำงานร่วมกับวัดจุราชเที่ยวฆ่าสัตว์ตัดส่ง ทำไมทำแบบนี้ เขาสั่งกูมาจับให้ดับจิต แล้วเอาชีวิต ไอ้วก หลายครั้งหลายคราวพี่ยอมน้องมาตลอดจะทำได้พี่ไม่ว่า แต่หนังสือสวดมนต์นี้เป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพี่ยอมไม่ได้ มึงจะเชื่อก็คือแต่เรื่องบ้าคุณ กูไม่เชื่อ วันนี้มึงจะได้รู้ว่ามึงคุณโทษมันได้ยังไงความอดทนหมดขีดจำกัดรู้มันจบจริงแล้วนางแหวนเราไปยังเหตุการณ์เข้าตบหน้าทันที อยากจะได้จัดการให้ฉันนะดูนี่ดูขนาดแกยังมีชีวิตอยู่ มันยังจะทำขนาดนี้มันจะตายไปหรอแม่ ใจเย็นๆลูกนะ จัดการเลย เดี๋ยวแม่จะจัดการกับมันเองโอ้ยเอ๋วะมึงทำอะไรนะฮะมึงกำลังจะฆ่ามันเองนี่จะมาหาอะไรกับกูยังมีชีวิตอยู่ มึงยังจะฆ่าจะแกล้งพี่น้องกันอีกและถ้ากูตายไปชั่วโมงใดแล้วก็มึงก็คงจะฆ่าตายกันไปใช่ไหมฮะ แม่คุยกับผมแล้วแม่ยืนก็ได้แม่ไม่ต้องนั่งคุยหรอก เดวกูเตี้ย มันว่าแม่เตี้ย แม่รู้แล้วลูกไม่ต้องย้ำแล้วการ์ตูนมึงเตี้ยนะมีกูเนี่ยอ่ะ แม่ ทำไม ก็แม่เป็นอย่างนี้แม่ให้ใช้มันตลอด ไม้อ่อนเนี่ยกำลังดัดง่าย แต่ไม้แข็งนี่มันจะดัดยากนะแม่ แม่ให้ท้ายน้องทำร้ายผมตลอดแต่ผมไม่เคยว่า ผมไม่เคยลงไม้ลงมือจะตอบโต้น้องเลยแม้แต่นิดเดียว แต่น้องกลับทำร้ายหนังสือสวดมนต์ที่มันเป็นหลักคำสอน
ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยผมมนุษย์เดินดินนะผมยอมได้ แต่จะทำร้ายคำสอนขององค์พระพุทธเจ้าเนี่ยผมยอมไม่ได้หรอกแม่ อ๋อนี่ไอ้วงมึงพ่อจะทำอย่างนั้นมึงน่ะเป็นเจ้าของหนังสือธรรมะเนี่ยมึงก็เห็นว่าไอเวียนน่ะมันเมาคนเมาถ้าจะตีกันได้หรือไม่ตีกันได้มันขึ้นอยู่กับคนไม่เมา ถ้ามึงมีสตินะไม่เอาโทษเอาโอยน้องที่เป็นคนเมาเรื่องก็ไม่เกิดขึ้นแต่ครั้งเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะมึงเนี่ยมันไม่มีสติวะน้อง แม่ จริงไหมเวียน แม่ทำแบบนี้แม่รู้ไหมว่าชาวบ้านลังตลาดเขาพูดกันหนาหู ทำไม ว่าแม่ทำแบบนี้เนี่ยโตขึ้นไปเนี่ยเวรมันจะเสียคน มันจะไปโจรนะแม่ ก็เรื่องของกูมีหน้าที่สั่งสอนลูกกูมึงเป็นแค่พี่ไม่ต้องมาสั่งสอนเนี่ยเป็นยังไงลูกอย่าไปถือไปสามาเลยก็มันละคนบ้าๆบอๆไปจะทำมะโอ้ยวันร้องแต่จะบวช อะไรอ่ะแม่ทะเลาะกันทีก็ด่ามันเสร็จก็ไล่มันไปไกลๆนะหรือเวลาก็เรียกมันกลับมาใช้งานเป็นอย่างนี้ทุกที แล้วจะให้แม่ทำยังไง ฉันทนไม่ได้นะฉันทนยื่นคำขาดเลยนะว่าถ้าบ้านหลังนี้มีไอ้บุกต้องไม่มีท่านไอ้เวียนแต่ถ้าบ้านหลังนี้มีไอ้เวียน เวียน ต้องไม่มีมันไอ้บุก เวียน เวียนมึงเห็นไหมไอ้บอกมึงเห็นไหมว่าเวียนอ่ะเขาต้องทำให้กูหนักใจมึงอยากจะไปอยู่วัดนั่นใช่ไหมไปมึงจะพามึงไปอยู่วัดที่เขาใหญ่ไปเลยไป แม่จะให้ผมไปอยู่วะ ถ้ามึงร้องจะอยู่วัดไม่หาหนูอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะมึงไปมึงไปเก็บข้าวเก็บของส่วนตัวของมึงเลยเดี๋ยวกูจะเอามึงน่ะ แม่มาไล่คลายไม่รักหนักหัวใจ สันดาล ต่อไปนี้จะพึ่งใครช้ำใจแท้ไม่ปล่อยไว้ให้ไปวัดสุดขัดแม่นโชนร้ายใครจะแลแม่สั่งเรา ไปเก็บข้าวเก็บของไปอยู่วัด ดีของแม่อะไรก็ไล่ตลอดเลย